ไอเดียศิลปะผนัง DIY ง่ายๆการเปลี่ยนแปลงพื้นที่อยู่อาศัยของคุณไม่จำเป็นต้องเป็นความพยายามที่มีราคาแพงหรือท้าทายด้วยความคิดสร้างสรรค์เพียงเล็กน้อยคุณสามารถสร้างงานศิลปะติดผนังแบบ DIY ที่สวยงามซึ่งเพิ่มความเป็นส่วนตัวให้กับทุกห้องได้ต่อไปนี้เป็นแนวคิดง่ายๆที่จะช่วยให้คุณเริ่มต้นได้ทางเลือกหนึ่งที่นิยมคือการสร้างผนังแกลเลอรี่รวบรวมเฟรมต่างๆโดยไม่จำเป็นต้องตรงกันและเติมคำพูดที่คุณชื่นชอบรูปภาพครอบครัวหรือแม้แต่หน้าหนังสือวินเทสการผสมผสานนี้สามารถกลายเป็นจุดสนใจในบ้านของคุณได้แนวคิดง่ายๆอีกประการหนึ่งคือการใช้เทปวาชิเทปสีสันสดใสนี้สามารถใช้สร้างลวดลายเรขาคณิตหรือใส่กรอบรูปภาพที่พิมพ์ลงบนผนังได้โดยตรงเป็นวิธีแก้ปัญหาชั่วคราวราคาไม่แพงที่สามารถลดเพิ่มสีสันและบุคลิกภาพได้หากคุณรู้สึกอยากผจญภัยมากขึ้นอีกสักหน่อยลองสร้างสรรค์ผลงานจิตรกรรมบนผืนผ้าใบดูคุณไม่จำเป็นต้องเป็นศิลปินมืออาชีพศิลปะแบบนามธรรมซึ่งมีลายเส้นกว้างและสีสันที่สดใสสามารถสร้างความโดดเด่นได้ใช้สีที่เข้ากับโทนสีของห้องเพื่อให้ดูกลมกลืนกันหากต้องการสัมผัสแบบชนบทลองสร้างงานศิลปะบนผนังจากไม้ยึดคุณสามารถทาสีหรือย้อมสีไม้และจัดเรียงชิ้นส่วนต่างๆให้เป็นลวดลายเพื่อให้ได้ชิ้นงานที่มีพื้นผิวที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเป็นวิธีที่ดีในการเพิ่มความอบอุ่นและเอกลักษณ์ให้กับพื้นที่ของคุณการสร้างงานศิลปะบนฝาผนังของคุณเองไม่เพียงแต่เป็นโปรเจกต์ที่สนุกสนานแต่ยังเป็นช่องทางในการเติมบุคลิกและสไตล์ให้กับพื้นที่อยู่อาศัยของคุณอีกด้วยด้วยการสำรวจไอเดียง่ายๆเหล่านี้คุณสามารถปรับปรุงความสวยงามของบ้านได้โดยไม่เปลืองเงิน